จะเก็บมูลราคา3 กล่อง 50 บาทจ้าเลือกได้รวมได้เลยนะคะ3 กล่อง 50เซลล์ลดค่ะคนละครึ่งได้นะคะเป็นเซลล์ใช่เป็นเซลล์ขายรถเซลล์ขายแล้วรถคนละครึ่งมีไหมลูกได้สิ8 บาทคือ3 กล่องไม่ถึง8 บาทด้วยซ้ำมั้งนี่7 8 3 24มันอยู่ห่างปะคะมันขึ้นมาขึ้น3 กล่อง 50คืออะไรคะไก่ย่างไก่ทอดแกงกะหรี่ซอสญี่ปุ่นจ้ะถ้าไม่ได้ถ้ามันขึ้นว่าอยู่ห่างหนูต้องปิด GPS อะลูกไอ้ตำแหน่งอะลูกเรียบร้อยแล้วค่ะมาแล้วค่ะขอบคุณมากเหมือนกันค่ะเช่นกันค่ะคนละครึ่งไหมจ๊ะครับโอเคข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะลูกค้าไรซ์เบอร์รี่เดี๋ยวคุณแม่ไปปั้นได้เลยนะข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะแล้วมีมาม่าด้วย3 กล่อง 50จ้าแม่ดูก่อนได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไกลเพื่อนขา พวกโซตีพวกข้าวเกาหลีมันจะมีสุกี้ข้างในอ่ะเขาก็เดี๋ยวเลยคุณละกัน แม่งเลยแบบในตลาดมัน